เราเกิดมายากจนชาติก่อนไม่สร้างกุศลชาตินี้จึงต้องทนระทวยอิจฉาเพื่อนๆที่คบหาบ้างเกิดมามั่งมีบางคนเป็นลูกทำงานกระเป๋ารถเมล์ขสมกตื่นเช้าเย็นก็มาเนี่ยมาดูลิเกเช้าก็ทำงานต่อดูเขาครั้งแรกเลยนะพี่หัวเราะเส้นตาแตกอะแต่ว่ามันโอเคไงมันชีวิตมันได้มาปลดปล่อยให้รวยต้องร้องใช่ไหมร้องเจ้าแพ้นะเราเคยคิดว่าถ้าเราทำงานแล้วสัก25เราน่าจะเลิกติ่งแล้วนะแต่พอมาถึงจริงๆแล้วอะเราไม่มีความคิดที่จะเลิกติ่งอยู่ในหัวเลยเหมือนเราไปทำร้ายแบบคนที่เรารักด้วยซ้ำอะแล้วมันเป็นแบบมันใช่แบบความรักจริงๆหรือเปล่าความเป็นติ่งเนี่ยมันเป็นสปริงบอร์ดให้ไปสู่ความสนใจในเรื่องอื่นอีกเยอะมากเลยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นภาพการรวมตัวของกลุ่มแฟนคลับทั้งศิลปินไทยและศิลปินต่างชาติป้ายสุขสันต์วันเกิดศิลปินฝีมือแฟนคลับตามสถานที่ต่างๆหรือการรอต้อนรับศิลปินต่างชาติที่เดินทางมาที่สนามบินเวลาเห็นสิ่งเหล่านี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่คุ้นเคยหรือบางคนอาจจะรู้สึกแปลกตาสงสัยและไม่เข้าใจการกระทำของคนกลุ่มนี้มีนัดเวลาการมาแบบเป่าเค้กผู้ใหญ่ก็จะเคยมาถามว่าแบบเฮ้ยมีเป่าเค้กกันนี่แบบศิลปินมาเหรออ๋อเปล่าบางทีมีตุ๊กตาตั้งเอาไว้แล้วเราก็ร้องเพลงให้แต่จริงๆแล้วการรวมตัวของกลุ่มแฟนคลับที่เห็นในปัจจุบันและการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันไม่ได้เป็นสิ่งใหม่แต่ก่อตัวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติมาแล้วหลายยุคหลายสมัย คำว่าแฟนดอมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพื้นที่ของคนที่มีความสนใจความรักความทุ่มเทให้กับสื่อใดสื่อหนึ่งคนใดคนหนึ่งร่วมกันน่ะความเป็นแฟนดอมเนี่ยมันเหมือนคิงดอมเนาะถ้าจะมองไปก็คือมันเป็นอาณาจักรมันเป็นพื้นที่ที่เขารวมตัวกันด้วยสิ่งบางอย่างที่เขามีร่วมกันนะคะคือความสนใจตรงนี้สถานการณ์ตอนนั้นเนาะก็คือ D2B ก็น่าจะดังที่สุดสามารถใช้คำนี้ได้เลยแหละเจอพี่บิ๊กครั้งแรกก็คือแกเข้ามาเลยก็เดินแบบเหมือนคนอารมณ์ดีฮัมงองแงงงองแงงของเขาเข้ามาอะไรเงี้ยก็แบบพี่บิ๊กถ่ายรูปได้ไหมเขาก็มาสิพี่บิ๊กก็กระโดดข้ามไปข้ามมาแล้วแบบให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายอะไรเงี้ยไม่เคยเจอกันมาก่อนในชีวิตแต่ว่าแบบเขาเล่นเหมือนแบบเฟรนลี่มากน่าจะเป็นเว็บแรกที่เราอินกับพี่บิ๊กที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยย้อนความไปถึง20 ปีที่แล้วที่เริ่มตามเนาะประมาณช่วงปี 2000 เนี่ยสมัยก่อนเรื่องของลิขสิทธิ์ไม่ได้แรงเท่าสมัยนี้เนาะมันก็จะเป็นการแบบแค่เอารูปถ่ายมาปริ้นถ้าเป็นหน้าโรงเรียนอาจจะเป็นแผงขายรูปทำเข็มกลัดแล้วก็หลักๆที่เก็บอีกทีก็เก็บเทปซีดีแล้วก็พวกหนังสือต่างๆโปสเตอร์แปะฝาบ้านอะไรประมาณนั้น
สมัยนี้เราสามารถแชทกับศิลปินได้สามารถแบบถามตอบกันในทวิตเตอร์ยุคสมัยนั้นมันไม่มีช่องทางให้การสื่อสารนอกจากเจอตัวเขาเป็นอย่าง D2B อย่างเงี้ยโอกาสเจอคือรับส่งสนามบินนับนาทีกันได้การที่จะได้เห็นเขาหรือได้รู้จักตัวตนเขามันน้อยมากแต่ละยุคกลุ่มแฟนคลับจะมีวิธีการแสดงออกในการให้กำลังใจศิลปินที่แตกต่างกันไป ปัจจุบันการเข้ามาของอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนับว่ามีอิทธิพลอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงวิธีการติดตามศิลปินและการแสดงออกถึงความชอบของกลุ่มแฟนคลับยุคใหม่การที่เราแสดงออกถึงความเป็นแฟนโดยผ่านสื่อดิจิทัลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีความสัมพันธ์โดยตรงกับไอดอลของเราอย่างเดียวแล้วแต่ว่ามันมีคนที่เป็นแฟนด้วยกันเนี่ยเข้ามาอินเทอร์แอคกับเราเยอะมันเหมือนกับเราอยู่กับเพื่อนนะคะคำว่าหวีดก็คือแบบมากรี๊ดอะไรเงี้ยสมมติแบบ MV ตัวใหม่ออกมาเราก็จะมาดูแล้วก็แบบโอ๊ยโอป้าหล่อมากเลยหวีดลงโซเชียลมีเดียอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะสื่อสารทางการพิมพ์อาจจะแบบหวีดลงแบบสตอรี่หวีดกับเพื่อนๆเวลาแบบเมาส์มอยกันมันสามารถแบบเอ็กซ์เพรสได้แบบหลายๆทางไม่ใช่จะต้องแบบมากรี๊ดอย่างเดียวบางคนอาจจะแค่ชอบอยู่ในโซเชียลดู MV ได้แบบได้หวีดอะไรตามโซเชียลบางคนร่วมกิจกรรมที่แบบมันเยอะกว่านั้นเช่นไปคาเฟ่วันเกิดศิลปินไปรับศิลปินที่สนามบินก็จะมีทั้งแบบจัดแกลเลอรี่มีมาแจกของมีมาแบบถ่ายโฟโต้บูธมันก็จะมีของแจกหลากหลายขึ้นทั้งแบบเข็มกลัดกิฟต์ตอกพวงกุญแจโฟโต้การ์ดเห็นมีเป็นแบบยันเลยอะค่ะเป็นยัน เดี๋ยวนี้คือของแจกแบบแอดวานซ์มากล่าสุดเลยก็จะมีการโดเนทเพื่อที่จะทำป้ายโปรโมทเราก็โดเนทไปเหมือนกันค่ะก็คาดหวังว่าจะให้มีป้ายน้องให้คนรู้จักน้องเยอะๆค่ะขับรถผ่านไปเราเห็นป้ายเนี้ยก็แบบเอาใครอะทำไมถึงมามีป้ายอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนเป็นการโปรโมททางนึงแล้วก็อีกทางนึงโดยส่วนตัวคืออยากให้คนเห็นน้องเยอะๆค่ะว่าน้องเราน่ารักมากเลยนะอะไรเงี้ยเวลาคนเราทำงานนะคะเหมือนเราก็จะดูด้วยว่า KPI ในแต่ละปียอดขายอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถบ่งบอกได้ว่าการทำงานของคนคนนั้นน่ะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงเนี้ยศิลปินก็คือเหมือนกันในสายอาชีพของเขาอ่ะมันก็จะมีรางวัลประกาศรางวัลปลายปีมีสถิติยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยถ้ายิ่งเยอะได้รางวัลเยอะยอดวิวเยอะมันก็ส่งผลมันเหมือนทำให้เรารู้ว่าวงเนี้ยหรือศิลปินของเราอ่ะประสบความสำเร็จแต่ละคนมีวิธีการซัพพอร์ตที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีเวลาอะไรเงี้ยไปคอยแบบเชียร์เขาหรือบางคนอาจจะไม่มีเวลางั้นเราก็ใช้เงินในการสนับสนุนแล้วกันการติดรางวัลมันก็เป็นกำลังใจให้เขาก็จะมี FC เขาฝากมาติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณครับไม่เป็นไรให้ใครก็เหมือนกันนะครับลุงกะลาใครจะให้รางวัลคนไหนที่เราชื่นชอบเนี่ยก็ให้ระบุมาเลยก็ให้โอนเข้าบัญชีพี่เลยแล้วพี่ก็จะไปแลกทางแบงก์มาให้เป็นแบงค์100อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแม็กให้หรือก็ไม่ตัวแทนของคณะลิเกให้ทางหลังฉากสวัสดีครับนีโน่สุดที่รักครับเป็นหัวหน้าคณะลิเก2เทพบุตรสุดที่รักครับโน่จะพูดหน้าเวทีเสมอเลยว่าถ้าหากว่าไม่มีคนดูไม่มีแฟนคลับลมหายใจของศิลปะวัฒนธรรมมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีคนดูลิเกแล้วก็ไม่มีคนหาพอไม่มีคนหาลิเกมันก็เริ่มหายสิ่งที่สำคัญที่สุดของศิลปินนะครับมันก็คือกำลังแรงใจแหละเวลาเรามีคนมาติดตามมีคนชื่นชอบผลงานหรือมาคอมเมนต์หรือมาสนับสนุนเรามันเป็นพลังที่ช่วยเสริมให้ศิลปินอยู่แล้วครับขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพขอให้ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จขายได้ร่ำรวยนะครับแล้วก็อย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วันเกิดโน่คุณแม่บินมาจากอเมริกาเพื่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเราอย่างเงี้ยกว่าจะเดินทางมาหาเราแล้วมาเจอเราได้แค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ต้องกลับไปอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่าเขาใช้หัวใจในการมาซัพพอร์ตเราก็เลยรู้สึกว่า
มันเป็นคุณค่าที่สำคัญมากๆเลย แม้แฟนดอมจะเป็นการรวมตัวของคนที่ชอบและสนใจในสิ่งเดียวกัน แต่ในนั้นก็เป็นแหล่งรวมของผู้คนที่มีความหลากหลาย บางครั้งกลุ่มแฟนคลับก็ไม่สามารถควบคุมการวางตัวของกันและกัน บางครั้งความสัมพันธ์ในแฟนดอมก็มีความเปราะบางซับซ้อน และบางครั้งความชอบเกินพอดีก็อาจจะสร้างผลเสียให้กับตัวศิลปิน ตัวแฟนคลับ และคนรอบข้าง โอ้ประเด็นที่ตีกันเนี่ยเป็นประเด็นตั้งแต่เรื่องสถิติยอดวิวเรื่องรางวัลไปถึงเรื่องอ่อนไหวแบบประเด็นอ่อนไหวทางสังคมทั่วไปเลยเรื่องคำพูดการกระทำของศิลปินหรือว่าแม้แต่เรื่องที่เกิดจากแฟนคลับด้วยกันเองก็มีคือทุกอย่างสามารถนำมาเป็นประเด็นในการเกิดแฟนวอร์ได้หมดเลยการตามศิลปินที่เขาไม่ได้อยู่แล้วมันไม่มีการแข่งขันกันหรืออะไรกันเลยแต่ว่าถ้าอย่างศิลปินที่มีตัวตนอยู่อย่างเงี้ยเราตามเขามากเขาจำเราได้เขาเรียกชื่อเราเขาอะไรกันเอาละเริ่มแบบเหมือนมีการคอมเมนต์กันหรือเปล่าเริ่มมีการแบบคนนั้นได้มากกว่าหรือได้น้อยกว่าหรือเปล่าในกรณีของศิลปินที่เข้าถึงได้คำว่าซาแซงอ่ะเป็นภาษาเกาหลีคือกลุ่มแฟนคลับที่ติดตามและละเมิดความเป็น privacy ของศิลปินเราเป็นแฟนคลับเราควรให้พื้นที่กับเขาคือเราติดตามผลงานในกรอบที่มันควรจะเป็นแต่ซาแซงแฟนคือการที่แบบลักลอบเข้าบ้านศิลปินติดตามศิลปินนอกตารางเวลางานแอบเข้าโรงแรมหรือเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ศิลปินอยากบอกว่าทุกอย่างอ่ะมันจะต้องมีคำว่าพอดีแต่อันเนี้ยคือเหมือนเราไปทำร้ายแบบคนที่เรารักด้วยซ้ำอ่ะแล้วมันเป็นแบบมันใช่แบบความรักจริงๆหรือเปล่าคำว่าแฟนเนี่ยมันมาจากคำว่าแฟนติกอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งแบบว่าแบบ crazy บ้าอะไรสักอย่างหนึ่งดังนั้นในคนนอกที่มองเข้ามาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาทำอะไรที่มากเกินไปอะค่ะเสียเงินมากเกินไปทุ่มเทเวลามากเกินไปทำไมไม่เอาเวลาไปทำกับสิ่งอื่นบ้างทำไมไม่ทุ่มเทกับการงานการเรียนอะไรเท่านี้อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งมั้งที่คนมองคนที่เป็นติ่งว่าแบบไม่มีเหตุผลเราจะดูบริบทด้วยว่าการที่เราจะแสดงออกว่าเราเป็นติ่งหรือเราชื่นชอบศิลปินชื่นชอบอะไรในบางอย่างน่ะเราจะมองได้ว่าสังคมตรงนั้นน่ะสามารถรับหรือว่าเข้ากันกับความชื่นชอบของเราได้มากแค่ไหนเหมือนแบบไปข้างนอกแล้วเวลาไปติ่งหรืออะไรแบบเนี้ยคนอาจจะมองด้วยสายตาหรือท่าทางของเขาอะที่เราเห็นในสังคมทั่วไปอะจะบอกว่าผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะว่าเวลาที่เราไปอยู่ในอะไรที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะมันก็ต้องมีรีแอคชั่นหรืออะไรตามปกติเราจะไม่สามารถเอาตัวตนของเราที่มันสุดโต่งอ่ะไปอยู่ในสังคมได้อยู่ดีเพราะว่าเรายังต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นมันต้องมีการปรับตัวเข้าหากันแบบคนละครึ่งจุดเริ่มต้นเล็กๆจากความชอบอาจจุดประกายให้คนคนหนึ่งต่อยอดความชอบนี้ไปสู่สิ่งอื่นไม่ว่าความชอบนี้จะพาไปสู่สิ่งที่เล็กน้อยแค่ไหนก็นับว่าเป็นการสร้างคุณค่าต่อชีวิตของคนคนนั้นแฟนในปัจจุบันคือเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้บริโภคนะเขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาเป็นผู้ผลิตสมมติว่ามีเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งออกมาโดนใจเขามากเขาอาจจะดึงเอาบางซีนในหนังเรื่องนั้นมาแล้วก็เอามาผลิตใหม่สร้างใหม่อาจจะอยู่ในรูปของการวาดภาพบางคนถนัดเขียนเขาอาจจะเขียนเป็นแฟนฟิกขึ้นมาก็ได้การเต้นของเกาหลีมันจะแตกต่างจากการเต้นของไทยหรือของที่อื่นเรารู้สึกว่าการเต้นแบบนี้มันสวยเนาะแบบเขาทำยังไงให้มันพร้อมกันดูแล้วชอบเราก็เลยลองแกะแล้วก็เต้นเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นการพักผ่อนของเราในส่วนหนึ่งจริงๆแล้วการเอาไปเต้นมันมีการพัฒนาถ้าเราทำมันอย่างจริงจังเราอาจเอามันไปทำเป็นอาชีพจริงๆก็ได้ตรงนี้เรารู้สึกว่าสายอาร์ตอะค่อนข้างบูมเรื่องนี้มากคือมีการวาดแฟนอาร์ตทำผลิตภัณฑ์ต่างๆด้านศิลปะก็จะมีการจัดตลาดนัดให้อาร์ติสต์เอาผลงานที่เขาทำมาวางขายแสดงเอ็กซิบิชันอย่างนี้ก็มีวงการเพลงเหมือนกัน
มันก็จะมีคนที่เหมือนแปลซับไตเติลหรือว่าร้องเพลงที่แปลเป็นไทยเราว่ามันเอาพุทที่มันได้อะมันแตกแขนงไปได้เยอะมากแล้วไม่จำกัด การเป็นติ่งของวงใดวงหนึ่งเนี่ยคือเราชอบเขามากใช่ไหมเราแบบอยากจะให้เขาเป็นที่รู้จักเยอะวิธีการในการที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักเยอะก็คือถ้ามีข่าวมาก็ต้องแปลนั้นติ่งเนี่ยพัฒนาทักษะการแปลข่าวไปโดยปริยายเพราะว่าเขาต้องการจะให้คนส่วนใหญ่ได้รับรู้ถ้าเรามองจริงๆอ่ะความเป็นติ่งเนี่ยมันไปทับซ้อนมันเป็นสปริงบอร์ดให้ไปสู่ความสนใจในเรื่องอื่นอีกเยอะมากเลยแน่นอนว่าร้านนี้ก็ต่อยอดมาจากความชอบของไม้เนาะเพราะถ้าเกิดไม้ไม่ได้ชอบศิลปินไม้ก็คงไม่มีร้านนี้ขึ้นมาคือร้านของเราอะให้พื้นที่สำหรับทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็แบบได้ทำความรู้จักสิ่งที่ชอบเหมือนกันนะคะบางทีมันไม่ได้คุยกันเฉพาะเรื่องติ่งแล้วมันอาจจะคุยกันไปถึงเรื่องงานเรื่องแบบเกื้อหนุนกันในเรื่องอื่นๆในการใช้ชีวิตเลยอะค่ะเวลาที่เราเหนื่อยหรือเราเกิดท้อแท้ขึ้นมาอย่างแบบมีความเครียดในเรื่องของการงานการเรียนอะไรแบบเนี้ยเราจะหันมาใช้เวลาอยู่กับการติ่งแหละเปิดโซเชียลมาก็คือดูรูปดูคลิปดูรายการเสพคอนเทนต์ต่างๆมันเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งของเราเลยอะหน้า Twitter ของเราอะเราจะปักหมุดทวิตหนึ่งเอาไว้เลยเราอะเมนจอห์นนี่ NCT 127มันเป็นคลิปที่จอห์นนี่บอกว่าแบบคุณเก่งอะคุณอาจจะช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าคุณกำลัง moving somewhere อะ you can do it อะประมาณนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบอันนี้แหละไม่เป็นไรเราไปต่อไหวแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะบอกขอขอบคุณพี่บีมกับน้องแดนด้วยที่ทำให้ผมมีความรู้สึกที่ดีๆอย่างนี้ได้ผมไม่เคยบอกมาก่อนวันนี้อยากจะบอกจริงว่ามันคือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่แล้วผมจะจำไว้อย่างตอนแว็บแรกที่คว่ำอ่ะด้วยความที่ข่าวมันออกว่าพี่ไม่เป็นไรมากก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็หายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่พอแนวโน้มของการรักษาที่มันแย่ลงมันเริ่มมีโรคแทรกมากขึ้นมีการติดเชื้อแทรกซ้อนจนไปถึงวันที่หมอเดินออกมาบอกจาก ICU ว่า 0.01% อะไรเงี้ยคือใจของคนฟังมันแบบมันพีคมากแล้วจังหวะตัวเองอยู่ณวันที่คุณหมอเดินออกมาตัวเองจบบริหารมาก่อน1 ใบเลยตรงนั้นพอเรามาเห็นชีวิตการมาตามพี่มันเห็นชีวิตเหมือนกันเห็นความไม่แน่นอนเห็นความแบบพ่อแม่ต้องมานั่งดูแลลูกต่อหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราคิดได้ว่าแล้วพ่อแม่เราล่ะแล้วคนที่บ้านเราล่ะแล้วคนรอบข้างเราล่ะอะไรเงี้ยเราจะดูแลเขาได้แค่ไหนดูแลเขาได้ยังไงบ้างก็คือถอยกลับมาเรียนใหม่อีก1 ใบเป็นพยาบาลพอมาตอนนี้ได้ดูแลที่บ้านไหมก็ได้ดูแลทั้งคนในครอบครัวตัวเองได้ดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่บิ๊กหรือว่าได้ดูแลคนอื่นๆพี่เป็นโรคเยอะพี่เป็นหัวใจพี่เป็นเบาหวานพี่มีความดันแต่ว่าพี่รู้สึกพี่ดีขึ้นทุกวันนี้เวลาคนเจอเขาจะบอกพี่เลยว่าพี่เหมือนคนปกติที่ว่าไม่ได้มีโรคเลยเราก็เลยบอกเนี่ยนะมันเป็นการบำบัดที่ดีมันเป็นวัฒนธรรมอันนึงที่มันสามารถทำให้จิตใจเราแบบมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยบางทีมี3 งานติดซึ่งเป็นแบบอังคารพุธพฤหัสอย่างเงี้ยพี่ดูทุกวันนะครับกว่าจะถึงบ้านก็ประมาณตี 2 ตี 3แล้ว6 โมงก็ต้องตื่นทำงานพี่ยอมเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าฉันได้มาผ่อนคลายแล้วการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่มีความชื่นชอบเดียวกันมีจุดยืนเดียวกันหรือเป้าหมายเดียวกันนั้นทรงพลังและสามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้การรวมกลุ่มกันของแฟนคลับจากแฟนดอมต่างๆก็เช่นเดียวกันแฟนดอมที่มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็สามารถทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทางความคิดซึ่งในหลายๆครั้งก็โดดเด่นจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมนอกแฟนดอมการที่ติ่งหรือว่าการที่แฟนกลุ่มเดียวกันพบกันในทวิตแล้วสุดท้ายออกมาเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองบ้างแสดงออกทางการเมืองทางด้านสังคมบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะคะว่าความเป็นแฟนมันไม่ใช่สิ่งที่สมมุติอาจจะเป็นเพราะว่าแฟ
นคลับศิลปินเกาหลีเขาเป็นคนยุคใหม่กันเยอะอะค่ะเขาก็ได้ศึกษาเรื่องการเมืองกันเยอะขึ้นก็เลยมีความตระหนักรู้มากกว่าไม่ใช่ว่าเพราะว่าเป็นแฟนคลับศิลปินเกาหลีแล้วคนเห็นแบบนี้เราก็เลยคิดด้วยอันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะการเป็นติ่งเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งอะค่ะในการที่เขาจะ explore ว่าเขาชอบอะไรหรือว่ามีความสนใจในเรื่องอะไรบ้างตอนหลังเนี่ยจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องการเป็นแฟนอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องประเด็นทางสังคมแม่เห็นด้วยไหมกับเรื่องแบบ same sex marriage อะไรอย่างเงี้ยมาได้ยังไงเพราะว่าความเป็นแฟนนี่แหละได้พาเขาให้เข้าไปสู่เรื่องที่เป็นวิถีของสังคมมากขึ้นแฟนดอมต่างๆไม่ว่าจะเป็นติ่งเกาหลีโอตา FC แม่ยกหรือกลุ่มไหนๆถือเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมย่อยในสังคมที่หลากหลายมีวิถีที่บางครั้งอาจจะซับซ้อนและมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายเกินกว่าที่คนนอกจะเข้าถึงเรื่องแฟนเนี่ยด้วยความที่มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนคนเดียวอะแต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็มีความกว้างขวางมากขึ้นเรื่อยๆมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรทำความเข้าใจเพราะนี่คือส่วนหนึ่งของสังคมของเราอะแฟนคลับหลายๆคนเรียนจบจะแท็กรูปหาศิลปินเลยว่าแบบใส่ชุดคุยนะแล้วก็ขอบคุณนะที่พี่เป็นส่วนหนึ่งไปดูวิทยานิพนธ์สมัยนี้หลายๆคนพิมพ์ชื่อศิลปินใส่ไปในวิทยานิพนธ์เลยว่าจบได้ส่วนหนึ่งเพราะศิลปินคนนี้เป็นแรงบันดาลใจอันนี้คือเขาเป็นพลังที่ดีทำให้เราไปต่อได้อยากให้ทุกคนยอมรับในความชอบของเราด้วยเหมือนกันคือถ้าเกิดความชอบของเราไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือว่าเบียดเบียนใครอะค่ะก็ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายในความชอบของเราอะค่ะจริงๆการชอบศิลปินเกาหลีมันเป็นความชอบอย่างหนึ่งในหลายๆความชอบของทุกคนมันไม่ได้เป็นแค่การติ่งนักร้องที่แบบมาร้องมาเต้นธรรมดาแต่ว่าชีวิตของศิลปินเหล่านั้นนะคะเขาก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจเป็นคำแนะนำให้เราได้เหมือนกันเราเคยคิดว่าถ้าเราทำงานแล้วสัก25เราน่าจะเลิกติ่งแล้วนะแต่พอมาถึงจริงๆแล้วอะเราไม่มีความคิดที่จะเลิกติ่งอยู่ในหัวเลยการที่เราติ่งหรือเราชื่นชอบศิลปินมีสิ่งเนี้ยอยู่ในทุกๆวันในทุกจังหวะชีวิตเราอะมันช่วยจะลงจิตใจแล้วก็ช่วยเหมือนแบบผลักดันให้ชีวิตเราอะมันไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นเราเลยไม่เห็นทางที่การทำสิ่งเนี้ยมันส่งผลเสียต่อชีวิตเรายังไงคือมันเป็นสิ่งที่ซัพพอร์ตชีวิตเราแล้วก็ควบคู่ไปด้วยกันได้หากคนในสังคมทำความเข้าใจและยอมรับได้ว่าวัฒนธรรมแฟนดอมไม่ว่าจะกลุ่มไหนๆได้สร้างความสุขสร้างตัวตนสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจหรือสร้างคุณค่าให้กับคนคนหนึ่งไม่มากก็น้อยการที่ใครสักคนนิยามตัวเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแฟนดอมหรือแสดงออกถึงความชอบของตัวเองนั้นก็คงไม่ใช่สิ่งที่โดนมองว่าแปลกแยกอีกต่อไปท่านผู้ชมครับเคยแอบรักใครสักคนหรือเปล่าครับเมื่อเรารักใครสักคนความรักก็จะเป็นพลังให้เราทำสิ่งต่างๆมากมายจึงไม่น่าสงสัยเลยว่าเสียงกรี๊ดป้ายไฟมาลัยแบงค์พันของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าติ่งแม่ยกแฟนคลับนั้นเกิดมาจากไหนไม่ว่ายุคใดสมัยไหนเราก็ต้องการที่พึ่งพาทางใจเอาไว้พักพิงหลังจากเผชิญโลกจริงอันโหดร้ายจึงไม่แปลกใจเลยที่ศิลปินดาราเหล่านี้จะเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจให้เราได้มีความสุขก็ด้วยความรักนี่แหละที่ทำให้แฟนคลับรวมตัวกันทำสิ่งดีๆส่งพลังดีๆให้กับดาราขวัญใจรวมไปถึงการทำสิ่งดีๆให้กับสังคมในบางครั้งบางคราวปรากฏการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงด้านละเอียดอ่อนซับซ้อนและบอบบางของจิตใจมนุษย์ที่เราทุกคนจำเป็นต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างน้อยคนละอย่างหนึ่งถ้าไม่เชื่อลองสำรวจตัวเองดูสิครับ
การสอดแทรกวัฒนธรรมและค่านิยมเกาหลีผ่านสื่อบันเทิงหลากหลายรูปแบบทำให้คนทั่วโลกหันมาสนใจให้คุณค่าและมูลค่ารวมไปถึงให้ความสำคัญต่อประเทศที่ไม่เคยมีบทบาทด้านวัฒนธรรมในเวทีโลกมาก่อน อะไรที่เป็นสิ่งกระตุ้นให้ผู้คนเปิดรับและอยากทำความรู้จักเกาหลีใต้